ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับหลังจากที่ผมใช้ Swiss PoE l i บายลูเจียมาทั้งหมดก็ประมาณเกือบ 5 เดือนนะครับเดี๋ยวจะเอาฟังก์ชันเด็ดๆ5 ฟังก์ชันมาเล่าให้ฟังนะครับอันดับแรกก็ความสามารถในการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่รองรับนะครับเขาสามารถจ่าย PoE ให้กับกล้องวงจรปิดได้เลยโดยฟังก์ชันและก็ความสามารถของ Swiss PoE รุ่นนี้ก็ทำออกมาเพื่อกล้องวงจรปิดนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เขาสามารถที่จะเรียนรู้อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ด้วยว่าอุปกรณ์ที่เสียบเข้าไปทางสายแลนเป็นกล้องวงจรปิดหรือเปล่านะครับถ้าเป็นกล้องวงจรปิดที่รองรับก็จะจ่ายพลังงานให้เองโดยอัตโนมัติเหมือนทั่วๆไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะบล็อกลูปได้ด้วยนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นกล้องวงจรปิดเขาก็จะขึ้นรูปแบบนี้หรือถ้าไม่ขึ้นเรากดเองก็ได้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่รองรับ PoE นะครับเขาก็จะขึ้นพลังงานตรงนี้แล้วก็อื่นๆเขาก็ทำงานปกติรุ่นนี้ก็มีความสามารถในการทำความรู้จักอุปกรณ์หลายๆตัวนะครับว่าจะเป็นพอร์ตอัพลิงก์กล้องวงจรปิดหรือ NAS หรือ NVR และพวกนี้เขาก็จะทำความรู้จักได้นะครับกรณีที่จ่าย PoE ถ้าเป็นกล้อง PoE เขาก็จะจ่าย PoE ให้แต่ต้องเป็นกล้องที่รองรับนะครับผมเคยทดสอบอุปกรณ์ที่เป็น Wi-Fi point to point พอเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะจ่ายพลังงาน PoE ให้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เขาทำความรู้จักอุปกรณ์ได้ว่าจะเป็นกล้องถ้าเป็นกล้องรุ่นที่รองรับก็จ่ายไฟให้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนที่2ที่ผมยังไม่เคยทดสอบแต่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาสามารถที่จะขยายตัว PoE ไปได้ถึง250เมตรแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้เป็นฟังก์ชันของเขาที่เขาเขียนเอาไว้นะครับซึ่งก็น่าทดสอบเหมือนกันถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอามาแนะนำว่าขยายถึง210เมตรจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็เรื่องที่3เป็นความสามารถในการทดสอบสายเคเบิลได้กรณีที่คุณไม่แน่ใจว่าสายเคเบิลนั้นปกติดีหรือเปล่าทำไมอุปกรณ์ติดดับหรืออุปกรณ์ปิงไม่สมูทหรือบางทีคอนเน็กไม่ได้ไม่เสถียรอะไรประมาณนี้ครับคุณสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ในการทดสอบสายแลนคอนเน็กชันของอุปกรณ์ได้นะครับคุณสามารถเข้ามาที่พอร์ตเบอร์ที่คุณต้องการทดสอบนะครับสังเกตดูเบอร์5มันจะมีกระพริบนะครับคุณสามารถเข้ามาที่ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับเช่นเดียวกันหรือคุณจะเข้ามาตรงข้างบนนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นก็สังเกตดูทราฟฟิกวิ่งไม่นิ่งครับขึ้นลงแบบเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันปกติดีหรือเปล่านะครับรวมทั้งอุปกรณ์รู้สึกว่ามันหลุดไม่ค่อยสมูทเท่าไหร่ผมก็เข้ามาที่ตรงนี้ด้านล่างนะครับมาทดสอบสายเคเบิลนะครับปล่อยให้เขาทำงานอัตโนมัติไปปกติแล้วสายสั้นๆอาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้กล้องวงจรปิดหรือ PoE ที่มันยาวๆครับมันจะมีผลเยอะพอสมควรเราสามารถใช้ตัวสวิตช์เขาเองในการทดสอบได้นะครับก็ลองทดสอบพอร์ตอื่นได้ด้วยนะครับทดสอบพอร์ตนี้ซึ่งพอร์ตนี้เนี่ยเป็นพอร์ตของเครื่องบันทึก NVR นะครับสามารถทดสอบแล้วก็วัดผลได้นะครับปกติแล้วทดสอบไม่นานครับซึ่งตรงนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่าทราฟฟิกด้านหลังสีน้ำเงินด้านหลังมันค่อนข้างสมูทนะครับตรงนี้ก็ปกติดีจะเป็นการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดกล้องดาวน์โหลดวิดีโอจากกล้องเนี่ยครับคุณภาพแวดล้อมหรือคุณภาพสายก็อาจจะไม่เสถียรนะครับเขาจะแจ้งขึ้นมาแบบนี้ซึ่งตัวนี้ก็ไม่เป็นไรครับเขาก็ทำงานหนักคิดว่าก็เลยมีแจ้งเตือนนิดหน่อยผมก็ใช้มานะครับแล้วก็ถัดมาเป็นเรื่องของลูปครับเขาสามารถป้องกันลูปกรณีที่เสียบสายแลน2เส้นในสวิตช์เดียวกันได้นะครับสังเกตดูพอร์ตด้านขวาสีดำ2เส้นนะครับที่เป็นลูปกันเบอร์7กับเบอร์8นะครับกรณีที่เจอลูปเสียบแล้ววนกลับเข้าสวิตช์เดิมนะครับตัวสวิตช์จะบล็อกพอร์ตหนึ่งจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดลูปซึ่งเป็นผลกระทบทำให้สวิตช์ค้างนะครับสำหรับตัวนี้ลองดูได้ครับพอร์ต8ลูปเนี่ยครับเขาจะขึ้นมาแล้วว่าพอร์ต8เป็นลูปนะครับถามว่าลูปแล้วมีอาการผิดปกติแบบนี้นะครับบล็อกไปแล้วเนี่ยครับขึ้นมาแบบนี้กำหนดค่าพอร์ตแก้ไขเราสามารถที่จะดูค่าอื่นๆได้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายที่รู้สึกว่าค่อนข้างชอบพอสมควรก็คือความสามารถในการควบคุมผ่านมือถือนี่แหละครับเราสามารถสั่งงานฟังก์ชันต่างๆได้ที่นี่สามารถที่จะเช็คดูการอัปเดตแล้วก็การแจ้งเตือนรายงานไฟสถานะอื่นๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจุดสำคัญคือกรณีที่สั่งรีบูตเนี่ยครับสามารถสั่งรีบูตผ่านเมนูนี้ได้เลยนะครับรีบูตเดี๋ยวนี้อะไรพวกนี้นะครับรีบูตอุปกรณ์นะด้วยแอปของ Cloud เขาก็จะสั่งงานผ่านลงมาหาอุปกรณ์แล้วสามารถที่จะสั่งงานได้ทันทีกรณีที่อุปกรณ์เชื่อมอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าอุปกรณ์เชื่อมและออนไลน์อยู่หรือเปล่านี่นะครับตอนนี้อุปกรณ์ออนไลน์อยู่ทุกตัวที่ออนไลน์อยู่เราสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ง่ายๆเลยนะครับ
สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีหลายๆตัวที่เราสามารถแอดเข้ามายังแอป Ligi ได้ขั้นสูงก็สามารถที่จะตั้งค่าฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนอื่นๆเราสามารถที่จะควบคุมได้ง่ายๆผ่านตัวมือถือผ่านเมนูเหล่านี้นะครับแอดมินสามารถดูแลง่ายนะครับเป็นจุดเด่นๆเลยแต่ก็อาจจะต้องระวังนิดหน่อยเพราะว่าแอดมินดูหลายคนเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดได้แต่ก็ต้องกำหนดสิทธิ์ดีๆนะครับแต่ถ้าพูดถึงความสามารถในการทำงานเนี่ยเขาวิ่งผ่านคลาวด์เขาสามารถควบคุมจากข้างนอกออฟฟิศได้ก็ค่อนข้างดีและเรียลไทม์ด้วยนะครับโดยฟังก์ชันแล้วผมรู้สึกว่าค่อนข้างดูโดดเด่นแล้วน่าสนใจราคาไม่แพงด้วยนะครับเป็นสวิตช์จากจีนนะก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหาสวิตช์อยู่ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็นยี่ห้อดังแพงสุดก็รุ่นนี้น่าสนใจครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดสนใจรุ่นนี้ก็สั่งได้เลยแต่ถ้าเกิดสนใจสินค้าประเภทอื่นเป็นเราเตอร์เป็น point to point bridge หรืออุปกรณ์อื่นๆก็สามารถติดต่อผ่านดีลเลอร์ได้หรือสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาฟังก์ชันเด่นๆมาแนะนำประมาณนี้ครับขอบคุณรับชมครับสวัสดีครับ